นมกันหน่อยกับมิกกี้โฮมเมดทริคสวัสดีค่ะอาทิตย์ที่แล้วเราไปเที่ยวเมืองเบโคมาสนุกมากแล้วก็ได้เจอกับขนมพื้นเมืองที่น่าสนใจด้วยชื่อว่าเบโคทาร์ตแต่ก่อนนะคะก็คือขนมเบโคพุดดิ้งซึ่งมีลักษณะคล้ายกับถาดไข่แล้วก็ใส่ถั่วแอลมอนด์ซึ่งเราเจอเรซิปีหรือว่าวิธีทำนะคะในปี 1836 น่าสนใจมากแต่ว่าต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นเบโคทาร์ตซึ่งเราจะมาดูวิธีการทำด้วยกันวันนี้ก่อนอื่นมาดูส่วนผสมกันนะคะสำหรับขนมเบโคทาร์ตนะคะเราจะใช้สวีทเพสทรีซึ่งเพื่อนๆสามารถดูวิธีการทำได้ที่นี่แล้วก็วันนี้เราเตรียมไว้แล้วนะคะสำหรับเบโคทาร์ตก็คือเมื่อเราทำสวีทเพสทรีแล้วต้องอบก่อนก็ด้วยการใช้บรายเบคเราจะอบอันนี้ก็คือเมล็ดบรายเบคซึ่งเราจะอบที่ความร้อน200องศา10นาทีนะคะเมื่อเราอบเราจะมาเตรียมส่วนของไส้เบโคทาร์ตกันวิธีการเตรียมไส้ของเบโคทาร์ตนะคะเราก็จะเริ่มโดยการตีน้ำตาลกับเนยจนเนื้อเป็นครีมนะคะแล้วเราก็จะใส่ไข่หลังจากที่เราตีเนยน้ำตาลแล้วก็ไข่เข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะใส่แป้งลงไปผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยนะคะโอเคหลังจากที่เข้ากันแล้วเราก็จะใส่ถั่วแอลมอนด์บดนะคะทำเหมือนเดิมนะคะผสมให้เข้ากันอย่าให้มันเป็นก้อนเนาะเข้ากันแล้วค่ะทีนี้เราก็จะมาเตรียมตัวของถาดเพสทรีนะคะซึ่งที่เราอบไว้เราก็ทาแยมนะคะที่ตัวถาดไม่ต้องหนามากนะคะหลังจากนั้นเมื่อตัวเพสทรีเย็นแล้วเราก็จะใส่อันนี้ลงไปตอนนี้นะคะตัวถาดของเราก็เย็นแล้วเราจะใส่ไส้นะคะพร้อมแล้วนะคะเราจะใส่เตาอบที่ความร้อน180องศาประมาณ 25-35 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะถ้าเราอยากรู้ว่าเค้กเสร็จหรือไม่นะคะเราก็ใช้ตัวทดสอบเค้กเนาะจิ้มเข้าไปแล้วก็ถ้าออกมาสะอาดก็หมายความว่าเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะอันนี้ใส่ไอซิ่งข้างบนได้ด้วยนะคะเดี๋ยวว่าวันนี้ไม่ใส่นะไม่อยากกินน้ำตาลรอให้เย็นก่อนแล้วค่อยชิมนะคะมันร้อน
ตอนนี้เค้กเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวจะให้คนนี้ชิมให้เราดูหน่อย ได้ชิม วันนี้อากาศดีค่ะ มีแสงแดด อร่อยไหม อร่อย เค้กยังนิ่มอยู่ เพราะว่าร้อน แต่ว่าอร่อยมาก แล้วก็แยมข้างในเปรี้ยวทำให้รสชาติของเค้กที่หวานแบบพอดี อร่อยมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะ ขอบคุณมากครับ อย่าลืม subscribe นะคะ บ๊ายบาย กินให้หมดเลย อ้อม ซึ่งทานจำไม่ได้ จิ้มดีไหมเนี่ย คนนี้